ที่แกรนด์แคนยอนอาริโซนานะสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะอากาศยังหนาวอยู่เลยนะยิ่งลมพัดด้วยยิ่งหนาวใหญ่เลยนะเดินอยู่ที่แกรนด์แคนยอนอาริโซนานะครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านว่านี่ก็ที่นี่นะแกรนด์แคนยอนเรามาเดินชมนะมาหลายครั้งแล้วก็ยังดูสดใสอยู่เป็นธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับสิ่งมหัศจรรย์ของโลกไปให้บนสุดเลยนะครับโอ้นี่นะครับขึ้นมาบนหอคอยนะ
ดีเซิร์ตวิวนะในแกรนด์แคนยอนนะมองไปดูด้านหลังนะเป็นแม่น้ำโคโลราโดนะจากออกจากแกรนด์แคนยอนแล้วนะมาเติมน้ำมันที่นี่นะเพื่อที่จะต่อไปเซโดนานะฮะเซโดนาแล้วนะปลาถ่ายด้วยแบตหมดแล้วไม่ถ่ายแดงดีแสงดาวแดงอ่ะอันแดงนี่นะครับเซโดนาแอริโซนานะหินแดงมืดแสงอาทิตย์นะตอนบ่าย2:40กว่านะสาดส่องมาดูสวยงามเหลือเกินนะเซโดนาแอริโซนาสิ่งมหัศจรรย์ของโลกสวยจังเลยอาริโซนานะครับผมมาพักที่ Holiday Express Suite นะนะครับบรรยากาศงานสงกรานต์ที่
วัดพรหมคุณารามอาริโซนานะครับตำส้มตำตรงนี้นะไก่ย่างไส้กรอกหมูปิ้งนะตรงนี้นะ All right, there's no waiting, folks. Anytime. Thank you one more time. Big round of applause, please. Woo! All right. Thank you. Thank you very much. Mark Flores. Miss 2016 Soul Grand Pageant winner. And Monique 2015 by Sim McCall. Guys, if you don't mind, I'm booking you guys for next year. I don't think they mind. You did well, the red card. Thank you, ladies, for your participation, your patience, and thank you, ladies and gentlemen of the audience, for your cooperation. Hoover Dam เขื่อนฮูเวอร์แดมเป็นเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ ตั้งอยู่ระหว่างรัฐอาริโซนากับรัฐเนวาดานะใกล้กับเมืองลาสเวกัสนะครับ รอบบริเวณเขื่อนนะเนี่ยเป็นภูเขาหินแข็งทั้งนั้นเลยนะ ที่เห็นบนวงกลมนั้นนะฮะเป็นสะพานสร้างข้ามนะฮะกักเก็บน้ำจากแม่น้ำโคโลราโดนะใช้ผลิตพลังงานไฟฟ้าจ่ายไปที่แคลิฟอร์เนียนะฮะและก็รัฐต่างๆรอบๆนี้แล้วก็ใช้ในการทำการเกษตรด้วยนะครับ